ก็จะมา ดิว แกะกล่องเกมเศรษฐีนะคะ ที่ได้มาจากเด็กหญิงผสมปะทงนะคะนี่นะคะเห็นหรือเปล่านี่อาจจะเป็นลางๆนะคะนี่นะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยค่ะ1 2 3อุ้ยเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันนะคะชิ้นแรกนะคะจะเป็นกระเป๋านะคะเป็นลายคุมะนะคะ กระเป๋านะคะ ถือสตรอเบอรี่อยู่นะนี่นะน่ารักมากเลย ดูสิ ชิ้นละ50 บาทได้มา2ชิ้นนะคะก็100 บาทแล้วใช่ไหม ให้ดูนะคะดูใกล้ๆค่ะนี่ว้าว50 บาทเลยนะคะดู เดี๋ยวเรามาดูลายต่อไปกันนะคะลายต่อไปก็จะเป็นลาย My Melody นะคะ นี่นะนี่น่ารักมากเลยอ่ะก็จะมีแท็กเหมือนกันนะคะ50 บาทอ่ะดูสิ 50 บาทนะครับ50 บาทนะครับ เดี๋ยวไป ต่อไปนะคะเป็นปากกานะคะ2แท่งนะคะ เป็นสีแดงด้วยนะคะ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะต่อไปจะเป็นไม้บรรทัด กับลิขิตนะคะ นี่นะคะคู่กันเลย ขอบคุณพัดสอนนะคะเขามีชื่อเล่นว่าจิ๊บนะคะ ก็ขอบคุณน้องจิ๊บก็ขอบคุณจิ๊บมากเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็2 คนก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ